นวัตกรรมอย่างกับไฟฉายย่อส่วน600เท่าเนี่ยมันมีจริงค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะไหนใครเคยอ่านโดราเอมอนตอนเด็กบ้างน่าจะยังทันกันอยู่นะคนดูช่องเนี้ยเอาว่าสมัยเด็กๆในเวลาเรารู้จักโดราเอมอนเนี่ยนะคะหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนวิวค่ะคืออ่านไปก็รู้สึกว่าอยากจะมีโดราเอมอนเป็นของตัวเองจังเลยของวิเศษอันนั้นก็อยากได้ของวิเศษอันนี้ก็อยากได้ทั้งทำแมชชีนขนมปังช่วยจำไฟฉายย่อส่วนผ้าคลุมการเวลาไปจนกระทั่งถึงวุ้นแปลภาษานะคะเชื่อเถอะเราต้องมีในหัวกันสักคนละชิ้น2ชิ้นแหละที่อยากมีเราต้องเคยอยากคิดว่าถ้ามันแบบทำได้จริงๆเนี่ยนะเราจะเอาไปใช้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นซึ่งพอไปมองของวิเศษแต่ละชิ้นทุกวันนี้นะหลายๆชิ้นก็คือต่อให้เราอยู่ศตวรรษที่21แล้วทุกวันนี้นะเราก็ยังรู้สึกว่าโอ้มันห่างไกลอะเทคโนโลยีนี้คงไม่มาหรอกแต่บางชิ้นเนี่ยนะทุกคนที่สมัยเด็กๆเรารู้สึกว่าโอ้ยสิ่งนี้มันเพ้อฝันมันไม่มีทางเป็นจริงทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีที่มันอาจจะไม่ใช่ชิ้นนั้นเป๊ะๆแต่ว่ามันทำแบบนั้นได้แล้วค่ะอย่างพวกแบบวุ้นแปลภาษาทุกวันนี้เรามีแอปมีเครื่องมือมีอุปกรณ์แทบจะแปลภาษาได้หมดแล้วใช่ไหมหรือว่าพวกที่เป็นโทรศัพท์ที่โทรแล้วเห็นหน้ากันสมัยก่อนคือเพ้อฝันแน่ๆทุกวันนี้เราใช้กันอยู่แบบแทบทุกวันในชีวิตประจำวันเลยอะและอยู่ต้องบอกทุกคนว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะที่ส่วนตัวคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยแต่เทคโนโลยีเนี้ยมันมีมาแล้วนั่นก็คือไฟฉายย่อส่วนค่ะทุกคนไฟฉายที่ฉายไปแล้วของเนี่ยย่อจากขนาดใหญ่ๆลงมาเป็นขนาดเล็กๆตามที่เราต้องการอย่างบ้านหลังใหญ่ๆก็เหลือเป็นบ้านของเล่นรถยนต์นี่ก็ย่อเหลือจิ๊กเดียวสามารถพกไปในกระเป๋าได้เลยเชื่อเถอะว่าไฟฉายย่อส่วนเนี่ยเป็นชิ้นหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากได้เหมือนวิวนะเพราะว่าเป็นคนชอบแบกบ้านไปทุกที่นะคะคือกระเป๋อะไรพรุงพรังไปหมดถ้าสมมติมีไฟฉายย่อส่วนฉันก็ย่อทุกอย่างไปแล้วก็ถือไปกระเป๋าไปเล็กๆพอฟังดูก็ยังเหมือนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีของไฟฉายย่อส่วนมันมีจริงๆแล้วอะงงละสิผิดกฎฟิสิกส์ขนาดนี้เป็นไปได้ยังไงสสารมันจะหายไปไหนเป็นไปได้จริงเหรอวิวบอกทุกคนเลยว่าเป็นไปได้ค่ะว่าแต่นวัตกรรมนี้คือนวัตกรรมอะไรทำไมมันถึงเป็นไปได้แล้วเรารู้จักมันหรือยังวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยก่อนอื่นนะคะวิวต้องขออภัยทุกคน1กลุ่มก่อนนะคะสำหรับใครที่เข้าใจไปว่าเฮ้ยเทคโนโลยีไฟฉายย่อส่วนมันมีแล้วจริงๆไฟฉายที่สามารถย่อทุกสิ่งอย่างในโลกได้นะคะต้องบอกทุกคนก่อนว่าโอเคเทคโนโลยีการย่อส่วนเนี่ยมันมีแล้วแต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบไฟฉายที่เราจะเลือกย่ออะไรก็ได้ในโลกนะทุกวันนี้เทคโนโลยีในโลกเรายังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นที่จะมีแบบลำแสงย่อสิ่งมีชีวิตย่อบ้านย่อนู่นย่อนี่ย่อนั่นคือในเรื่องการย่อส่วนเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ไปถึงเบอร์โดราเอมอนนะคะแต่ทุกวันนี้เราสามารถย่อได้หลายๆอย่างในโลกมากนะหลายอย่างที่เราคิดไม่ถึงเราก็สามารถย่อได้และหลายอย่างย่อได้เยอะมากกว่าที่เราคิดเลยคือย่อเป็นแบบ600เท่ากี่เท่าว่ากันไปซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้มันก็ช่วยให้เราพกพาของไปตามที่ต่างๆได้สะดวกขึ้นเยอะค่ะว่าแต่ที่เราย่อมาอย่างจะใช้ไฟฉายย่อส่วนเนี่ยนะมีอะไรบ้างที่คนสมัยก่อนคิดไม่ถึงเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูตัวอย่างกันทีละอย่างดีกว่าค่ะเริ่มจากอย่างแรกที่สุดเลยบอกเลยว่าคนสมัยก่อนนึกไม่ถึงส่วนคนสมัยนี้อยู่ใกล้ตัวมากใกล้ตัวถึงขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยจับอยู่ในมือเลยนะคะยกเว้นบางคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในมือก็คือเปิดทิ้งไว้แล้วไปอาบน้ำหรือไปนอนหรืออะไรก็ตามนะแต่ขอติต่างเขาใช้คำศัพท์ติต่างรู้เลยว่าเกิดทันโดเรมอนเอาว่าขอติต่างนะคะว่าทุกคนกำลังจับสิ่งนั้นอยู่นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะทุกคนหรือจะบอกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้นะเพราะว่าทุกวันนี้คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือเราคือมิกซ์เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะคะทุกคนรู้ไหมว่าก่อนที่คอมพิวเตอร์มันจะหดมาจิ๋วขนาดที่แบบเป็นส่วนหนึ่งของโทรศัพท์มือถือเราทุกวันนี้เนี่ยENIAC หรือว่าคอมพิวเตอร์อเนกประสงค์เครื่องแรกของโลกที่สร้างขึ้นมาในปี 1945 เมื่อประมาณไม่ถึง100 ปีที่แล้วเนี่ยนะมันมีขนาดใหญ่เท่าห้องหนึ่งแล้วก็มีน้ำหนักถึง30 ตันเลยนะคะแถมไอ้เจ้าคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ขนาดห้องนึงแล้วก็หนักตั้ง30 ตันเนี่ยหน่วยความจำมันน้อยมากค่ะทุกคนคือมันเก็บข้อมูลได้แค่ 3.75 เมกะไบต์เท่านั้นน่ะแล้วดูข้อมูลที่เราใช้กันทุกวันนี้เอาแค่รูปนึงที่วิวลง IG เนี่ยนะถ่ายจากมือถือแชะขนาดก็คือแทบจะเท่าความจุที่คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเก็บได้ทั้งเครื่องแล้วอะคิดดูคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆในรูปที่ดูเหมือนเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะเก็บรูปที่ทุกวันนี้เราใช้ลง IG ได้แค่รูปเดียวนะคะย้ำอีกครั้งว่านี่รูปนิ่งด้วยนะยังไม่ใช่แบบสตอรี่ IG หรือว่าคลิปวิดีโอที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้เลยอะแล้วดูทุกวันนี้สิทุกคนเรื่องรูปลักษณ์ไม่ต้องพูดถึงนะเพราะคอมพิวเตอร์สมัยนี้คือจิ๋วลงจนเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กแล้วอะคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้จิ๋วถึงขนาดที่ว่าโทรศัพท์มือถือหลายๆรุ่นนี่คือเสียบจอเอามาใช้เป็นคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะคะส่วนเรื่องการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามาไกลมากเราย่อส่วนการจัดเก็บข้อมูลลงมาเหลือแบบชีสเดียวเท่านั้นนะไม่ต้องถึงยุค ENIAC 1945เราก็ก้าวข้ามยุคนั้นเข้าสู่ยุคแผ่น CD เข้าสู่ยุคตั้มไดร์จากสมัยก่อนที่เราเคยต้องใช้แผ่น floppy disk แบบขนาด8นิ้ว 5.25 นิ้วหรือว่า 3.5 นิ้วและทุกวันนี้ก็ใช้เป็น SD card mini SD card หรือบางทีก็ไม่ต้องใช้อะไรเลยอัพขึ้นคลาวด์ไปเลยก็ยังได้แล้วความจุที่เราใช้กันทุกวันนี้ขนาดเล็กจิ๋วนี่คือความจุมหาศาลเลยนะเอาแบบที่เราเห็น SD card ใหญ่ๆก็จุได้ประมาณแบบ 1.5 เททุกคนเทียบกับรุ่น
แรกที่เป็นตู้ระดับทั้งห้องเก็บได้อยู่ 3.75 เมกะไบต์ลองคำนวณสูตรเลขดูนะคะว่ามันกี่เท่าซึ่งให้คำนวณคร่าวๆแบบคร่าวๆด้วยนะนวัตกรรมเนี้ยเราย่อขนาดความจุที่เราแบบเก็บได้เนี่ยลงมาประมาณ 400,000 เท่าแล้วนะคะนี่เราไม่ได้พูดถึงในตัวคอมพิวเตอร์อะไรที่มันเก็บได้เยอะกว่านั้นที่มันแบบว่าย่อจากทั้งห้องลงมาเหลือเป็น SSD ลงมาเหลือเป็นอะไรเล็กๆแล้วนะเอาว่าง่ายๆทุกวันนี้เรื่องของข้อมูลเนี่ยเราก็เหมือนมีไฟฉายย่อส่วนกันแล้วค่ะเพราะว่าสามารถฉายเข้าไปแล้วก็บีบอัดข้อมูลเข้ามาเหลือจิสเดียวได้จะพกไปที่ไหนจะเอาไปที่ไหนมันก็ง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วค่ะแล้วคิดดูไว้เจ้าข้อมูลที่เราย่อๆกันเนี่ยนะเวลาเราพกไปไหนมาไหนเหมือนกับเราพกอะไรพกหนังสือกันเป็นพันๆหมื่นๆเล่มพกแผ่นเสียงเป็นหมื่นๆแผ่นม้วนหนังฟิล์มใหญ่ๆสมัยก่อนอีกไม่รู้ต้องกี่ม้วนต่อกี่ม้วนทั้งหมดนี้ทุกวันนี้เรายัดใส่กระเป๋ากางเกงพกไปไหนมาไหนกันได้ง่ายๆเลยสะดวกมากเลยใช่ไหมเห็นไหมใครบอกว่าเทคโนโลยีแบบไฟฉายย่อส่วนไม่มีจริงมีนี่ไงมีอยู่ในมือทุกคนเลยส่วนถ้าใครที่บอกว่าโอ้ที่พูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยนะมันเป็นเทคโนโลยีย่อทางไฟฟ้าเข้ารหัสข้อมูลมันไม่เห็นได้ย่อของจริงๆเลยฉันต้องการย่อของที่เป็นสสารแบบให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงเหมือนกับไฟฉายย่อส่วนอันเนี้ยวิวก็ต้องบอกทุกคนว่ามันก็มีจริงๆเหมือนกันนะคะอย่างนึงที่เราย่อกันนะเราย่อมานานแล้วก็คืออาหารค่ะทุกคนยกตัวอย่างอาหารชนิดนึงเลยที่ทุกคนน่าจะเคยกินมาหมดแล้วนะคะนั่นก็คือนมค่ะทุกคนแต่ก่อนเวลาที่เราจะดื่มนมกันเนี่ยนะคะเราก็ดื่มนมสดกันใช่ไหมเวลาจะพกนมไปไหนมาไหนก็ยากลำบากเป็นของเหลวนี่ยังไม่นับเรื่องบรรจุภัณฑ์เรื่องอะไรนะที่สมัยก่อนต้องใช้บรรจุภัณฑ์เป็นแก้วแล้วเพิ่งจะมาพัฒนาเป็นกระดาษหรือเป็นพลาสติกไม่นานมานี้จะพกไปไหนมาไหนก็ยากยิ่งจะพกเยอะๆนี่โอ้โหหนักหลังหักแน่ๆนะคะแน่นอนว่าจุดนี้มันก็ต้องมีคนสักคนค่ะแล้วก็คิดได้ว่านมเนี่ยนะส่วนประกอบของนมมันเป็นน้ำตั้ง 87% เป็นตัวนมแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเอาน้ำออกจากนมได้การขนส่งการจัดเก็บการอะไรมันก็ต้องง่ายขึ้นเยอะเลยมันก็เลยมีคนคิดค้นนมผงขึ้นมานี่แหละค่ะซึ่งจริงๆแล้วคอนเซปต์นมผงนี่มันก็มานานแล้วนะมาตั้งแต่สมัยมองโกมาตั้งแต่อะไรละคือมาโคโปโลก็มีเขียนเล่าไว้นะคะว่าพวกมองโกเนี่ยก็มีวิธีการเก็บนมแบบเอาน้ำออกคืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นผงแต่มันจะเป็นเพสเป็นแบบของที่มันข้นขึ้นแต่ถ้าเอาคอนเซปต์สมัยใหม่เนี่ยเรื่องนมผงมันก็มาตั้งแต่ช่วงปี 1800 ซึ่งยุคแรกๆเนี่ยนะนมผงเขาไม่ได้คิดขึ้นมาเพื่อเอาไปเลี้ยงทารกกันนะคะเขาคิดขึ้นมาเพื่อเก็บนมให้ได้นานขึ้นแล้วก็เพื่อการพกพาให้มันสะดวกนี่แหละแล้วพอคิดขึ้นมาได้นะมันก็เป็นประโยชน์มากๆในช่วงไหนรู้ไหมช่วงสงครามโลกที่มันเกิดหลังจากนั้นไม่นานนี่แหละค่ะว่าแต่แล้วนมผงมันเกี่ยวอะไรกับการย่อส่วนที่วิวกำลังพูดถึงตั้งแต่ต้นคลิปเกี่ยวสิคะเพราะว่าพอเอาน้ำออกไป 87% เนี่ยนะคิดดูว่านมที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะย่อส่วนไปขนาดไหนเช่นจากเดิมนม10ลิตรเนี่ยนมมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนิดนึงดังนั้นนม1ลิตรก็มีน้ำหนักประมาณ 1.03 กิโลกรัมเราพกนม10ลิตรก็คือหนัก 10.3 กิโลกรัมไปแล้วนะหนักแบบหลังหักแอกเลยนะในขณะที่ถ้าสมมติเราเอามาทำเป็นนมผงนะคะนม10ลิตรจะเหลือนมผงแค่1กิโลกรัมเท่านั้นหิ้วไปไหนมาไหนก็ง่ายสะดวกค่ะแล้วพอเราอยากจะดื่มนมเราอยากจะเอากลับมาใช้เราแค่เติมน้ำมันก็กลับมาเป็นนมเหมือนเดิมเนี่ยถ้าบอกว่าไม่เหมือนไฟฉายย่อส่วนจะมีอะไรเหมือนอีกอยากจะพกไปไหนมาไหนง่ายๆก็ย่อแล้วพอจะใช้อีกครั้งก็ขยายมันกลับมาเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์แบบนมผงเนี่ยนะเขาก็ไปใช้กับอาหารอีกหลายอย่างเลยนะคะคือเอาน้ำออกหรือว่าดีไฮเดรตออกนะอย่างพวกยุคแบบการแข่งขันทางอวกาศกันเขาก็ไปดึงน้ำออกจากอาหารแล้วก็มันจะได้น้ำหนักเบาใช้พื้นที่น้อยส่งไปอวกาศกันได้ง่ายๆซึ่งอาหารบนอวกาศมันก็มีตั้งแต่เอามาบีบอัดจนกระทั่งถึงเลเวลที่แบบดีไฮเดรตฟรีซไดร์เอาน้ำออกจนหมดจดเลยเนี่ยก็มีเยอะแยะนะคะเหมือนกับไอศกรีมอวกาศที่วิวเคยไปชิมเคยอะไรให้ทุกคนดูนั่นแหละเนี่ยคอนเซปต์เดียวกันเป๊ะเลยมันขยายจากเรื่องแค่นมผงกลายเป็นอาหารอวกาศไปแล้วเรียบร้อยนะเห็นไหมว่าคอนเซปต์ของไฟฉายย่อส่วนมันมีได้จริงในโลกทุกคนแล้วมันย่อสสารได้ด้วยเขาแค่ต้องคิดว่าจะเอาอะไรออกอะไรยังไงเพื่อที่ว่าของเนี่ยมันจะได้ย่อลงนะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะอันเนี้ยมันคือการเอาอะไรบางอย่างออกไปใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่นั้นมันยังมีเทคโนโลยีอีกค่ะที่สามารถย่อส่วนสสารได้โดยที่สสารเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมของมันเลยและสิ่งนี้เป็นเทคโนโลยีที่หลายๆที่ในโลกเนี่ยใช้กันนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆกับพวกเราเนี่ยใช้ประโยชน์กับมันอยู่แทบจะในชีวิตประจำวันเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องของพลังงานทั้งหลายที่เราใช้กันอยู่นะคะทุกคนฟังดูอาจจะยากและงงนิดนึงนะว่าพลังงานนี่เราจะไปบีบอัดย่อส่วนอะไรมันยังไงรู้กันไหมคะว่าทุกวันนี้มันมีพลังงานหลายอย่างมากที่เราเอามาย่อส่วนนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้พกไปไหนมาไหนง่ายเหมือนกับไฟฉายย่อส่วนเป๊ะเลยทุกคนยกตัวอย่างหนึ่งเลยนะที่เราใช้กันอยู่นะคะก็คือก๊าซธรรมชาติค่ะที่ทุกวันนี้หลังจากเราคัดแยกก๊าซธรรมชาติเสร็จปุ๊บเราก็เอามาย่อส่วนแล้วทำให้เกิดประโยชน์ใช้สอยที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น NGV LPG หรือว่า LNG ค่ะสำหรับใครที่งงนะคะว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราไปย่อส่วนมันอะไรยังไงเดี๋ยววิวค่อยๆอธิบายให้ฟังค่ะคือก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะเวลาที่เราไปเจอมันเนี่ยเราจะไปเจอมันที่ใต้ดินหรือว่าใต้ท้องทะเลนะคะยกตัวอย่างในประเทศไทยเนี่ยนะคะเราก็จะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติเปียกก็คือก๊าซธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยไฮโดรคาร์บอนหลายชนิดปะปนกันอยู่นะเช่นมีเทนอีเทนโพรเพนบิวเทนแล้วก็อาจจะมีสิ่งสกปรกติดมานิดหน่อยนะคะพอเราเจอมันปุ๊บเราก็ต้องเอาไปเข้าโรงแยกก๊าซใช่ไหมเพื่อที่ว่าเรา
จะได้ไปเอาสิ่งสกปรกที่ไม่เกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติออกเช่นน้ำสารปลอดก๊าซกรดนะคะแล้วก็อื่นๆอีกจากนั้นเราก็ต้องแยกก๊าซแต่ละชนิดเอาออกจากกันเอามีเทนไปทางนึงเอาอีเทนไปทางนึงเอานู่นเอานี่ไปคนละทางกันเพราะว่าก๊าซแต่ละชนิดเนี่ยมันก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายใช่ไหมยกตัวอย่างอันนึงละกันอย่างมีเทนอย่างเงี้ยพอเราแยกมีเทนได้มาปุ๊บเขาก็จะเอาไอ้เจ้ามีเทนนี่แหละไปบีบอัดนะคะให้มันเล็กลงประมาณ200-250 เท่าแล้วก็เอาไปใส่ถังเหล็กจะได้เป็นอะไรได้เป็นก๊าซ NGV ค่ะก็ที่เรามาใช้ในรถยนต์ในอะไรกันนั่นแหละหรือในขณะเดียวกันเราก็สามารถเอาเจ้ามีเทนตัวนี้ไปทำให้เย็นขึ้นมากๆนะคะประมาณ-160 องศาเซลเซียสซึ่งเราเรียนวิทยาศาสตร์กันมาแล้วว่าสสารสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้อยู่กับอุณหภูมิใช่ไหมอย่างเรามีไอน้ำอยู่ถ้าสมมติมันเย็นลงมันก็จะกลายเป็นน้ำเย็นลงอีกมันก็กลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมมีเทนซึ่งเป็นก๊าซอยู่เนี่ยนะคะเจออุณหภูมิ-160 องศาเซลเซียสไปมันก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลวค่ะซึ่งพอมันเปลี่ยนสถานะปุ๊บพื้นที่ที่มันใช้มันก็จะลดลงใช่ไหมเหมือนกับเวลาไอน้ำเยอะๆทั้งห้องกลายเป็นน้ำมันก็เหลือนิดเดียวเหมือนกันนะมีเทนเนี่ยพอเอามาทำเป็นของเหลวมันจะลดขนาดไปประมาณ600เท่าเลยทุกคนซึ่งก็คือแปลว่ามันเปลี่ยนสถานะจากก๊าซกลายเป็นก๊าซธรรมชาติเหลวที่เขาเรียกว่า LNG แล้วค่ะตัวนี้เขาก็สามารถเอาไปเก็บใส่ถังฉนวนหนาๆนะคะแล้วจะขนส่งไปไหนก็ง่ายและจะเอาใส่เรือใส่รถบรรทุกไปทางไกลก็ทำได้หมดทำให้เวลาเอาไปขายหรืออะไรเนี่ยมันสามารถขนก๊าซปริมาณเยอะๆไปได้ในพื้นที่ที่ประหยัดลงเพราะว่ามันเปลี่ยนสถานะมาแล้วถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะมันว้าวขนาดไหนให้นึกภาพว่าเราอัดอากาศใหญ่ๆประมาณ600ลิตรนะคะให้มันเหลือเป็นแบบของเหลวขนาดแค่1ลิตรแล้วเราก็ส่งขวดนี้ไปขายที่ไหนก็ได้ในโลกอ่ะในขณะที่ถ้าเราเก็บมันเป็นอากาศเหมือนเดิมด้วยนะ600ลิตรต้องใช้แบบว่าภาชนะขนาดไหนในการบรรจุมันไปขายอะทุกคนเนี่ยเพราะฉะนั้นหลายๆคนจะไม่รู้เวลาที่เราพูดถึงก๊าซแบบ LNG NGV เนี่ยนะว่า2อย่างเนี้ยมันมาจากมีเทนเหมือนกันมันแค่ผ่านอุณหภูมิที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีการบีบอัดที่ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเวลานำไปใช้ประโยชน์มันก็นำไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันก็คือเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นในรถผลิตกระแสไฟฟ้าหรือเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้ค่ะแต่เมื่อกี้เราพูดถึงมีเทนมันยังมีก๊าซชนิดอื่นๆอยู่ที่อยู่ในก๊าซธรรมชาติแล้วเราแยกออกมาใช่ไหมอย่างโพรเพนกับบิวเทนเนี่ยนะคะถ้าเราเอามาผสมกันบีบอัดแล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นของเหลวเนี่ยมันจะกลายเป็นก๊าซหุงต้มที่เราใช้กันอยู่ในครัวนั่นแหละค่ะหรือเราจะไปใช้เติมรถเป็นก๊าซ LPG ก็ได้เหมือนกันนี่ยังไม่นับอีเทนกับโพรเพนอีกนะคะที่นำไปแปลงร่างเป็นของได้แบบหลากหลายเลยแต่ใดๆก็ตามส่วนใหญ่แหล่งก๊าซธรรมชาติที่เราไปเจอกันเนี่ยมันก็มักจะมีสถานะเป็นก๊าซแห้งนะคะแล้วก็มักจะมีเทนเป็นหลักนี่แหละซึ่งส่วนใหญ่เราก็นิยมเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงกันค่ะคำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วเราจะรู้เรื่องนี้ไปทำไมแล้วการย่อก๊าซธรรมชาติได้มันมีประโยชน์อะไรกับชีวิตคนไทยนะคะอันเนี้ยต้องบอกว่านวัตกรรมพลังงานอ่ะมันกำลังสำคัญกับชีวิตคนไทยมากๆค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ประเทศเรานะแต่ว่าหลายๆประเทศเลยเนี่ยกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายตามแนวคิด Energy Trilemma นะคะหรือว่าแนวคิดที่จะสร้างสมดุลทางพลังงานทั้งหมด3ด้านด้วยกันค่ะได้แก่1เลยความมั่นคงทางพลังงานคือการที่ประเทศหนึ่งเนี่ยนะต้องมีแหล่งพลังงานที่เพียงพอเพื่อป้องกันแบบเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นความผันผวนของน้ำมันจากตลาดโลกหรือว่าความตึงเครียดจากการเมืองระหว่างประเทศนึกดูว่าถ้าสมมติว่าเรามีแหล่งพลังงานแหล่งเดียวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาโป๊ะปะเราไม่มีพลังงานใช้เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาละการมีพลังงานใช้ตลอดเนี่ยมันเป็นรากฐานที่สำคัญของการดำเนินชีวิตแล้วก็การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะส่วนข้อที่2ค่ะก็คือราคาที่เหมาะสมแข่งขันได้คือมันต้องซื้อได้ในราคาที่เหมาะสมนั่นก็คือสอดคล้องกับราคาตลาดให้สามารถแข่งขันได้ค่ะส่วนภาคอุตสาหกรรมก็จะได้ดำเนินอุตสาหกรรมของเขาไปได้แบบไม่ติดขัดอะไรนะและข้อสุดท้ายนะคะก็คือความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมเพราะว่าก็อย่างที่เราเคยคุยกันมาหลายรอบแล้วว่าโลกเราเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะโลกร้อนโลกเดือดกันการใช้พลังงานที่ปล่อยมลพิษที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะมันก็จำเป็นแล้วที่เราจะต้องรีบเปลี่ยนไปเป็นพลังงานสะอาดกันแต่การจะเปลี่ยนไปอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะคะดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ที่เรากำลังแบบพยายามจะไปพลังงานสะอาดกันเนี่ยจะใช้แบบเก่าก็ไม่ได้จะใช้แบบใหม่ก็ไม่ได้มันก็ต้องมีพลังงานที่เอาไว้ใช้ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยังมีประสิทธิภาพอยู่แต่ว่าลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่ง LNG ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงนึงที่ตอบโจทย์ตรงนี้ที่สุดเลยนะคะทีนี้ประเด็นก็คือจาก3ข้อเนี่ยนะเราก็ต้องหาพลังงานว่าอะไรที่มันจะตอบโจทย์ทั้ง3ข้อเลยปรากฏว่า LNG ก๊าซธรรมชาติเนี่ยตอบโจทย์ทั้ง3ข้อมากที่สุดและนี่แหละค่ะก็คือสาเหตุที่นวัตกรรมย่อส่วนก๊าซธรรมชาติให้ลงมาเป็น LNG เนี่ยได้เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆนะคะต่อเศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการเข้ามาส่งเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้กับคนไทยในระยะยาวเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยคือเริ่มลดน้อยลงแล้วนะทำให้ประเทศไทยนี่นะคะต้องเริ่มพึ่งพาการนำเข้า LNG เพื่อมาเติมเต็มความต้องการทางพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะซึ่งทุกวันนี้เราต้องยอมรับกันนะทุกคนว่าชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยพึ่งพาไฟฟ้ากันเยอะมากคือตั้งแต่ตื่นนอนแล้วก็ใช้นาฬิกาปลุกแบบไฟฟ้ากันละรถยนต์บางคนก็เป็นรถไฟฟ้าเลิกงานเราไปทำอะไรปาร์ตี้ก็ต้องฟังเพลงเลิกงานตอนเย็นเราทำอะไรดูช่อง Point of View ก็ต้องใช้ไฟฟ้านะคะกลับบ้านค่ำมืดก็ต้องมีไฟข้างถนน
เรียกได้ว่ากิจกรรมแทบทุกอย่างในชีวิตเราตอนนี้พึ่งพาไฟฟ้ากันหมดแล้วล่ะค่ะดังนั้นเรื่องการย่อส่วนก๊าซธรรมชาตินี่นะมันไม่ใช่แค่นวัตกรรมแล้วแต่มันคือการสร้างโอกาสแล้วก็ความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศก็คือเป็นเหมือนของวิเศษที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตประจำวันของพวกเราให้ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นแล้วก็ยั่งยืนค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่เราเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะแหมพอพูดถึงของวิเศษโดราเอมอนแล้วเนี่ยนะมีความรู้สึกว่าแบบนึกถึงหลายอย่างอยู่เหมือนกันนอกจากนวัตกรรมย่อส่วนที่มีประโยชน์มากๆแบบที่วิวเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยคิดว่ามันมีนวัตกรรมไหนของโดราเอมอนอีกที่ทุกคนอยากให้มันเกิดขึ้นจริงหรือว่าอันนี้อยากได้มากๆแล้วถ้าได้มาจะเอาไปทำอะไรนะคะเอาแบบดูเป็นไปได้นะลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนจะแบบจินตนาการบันเจิดเพลิดเพลินกันขนาดไหนค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ